เมนูถัดไปครับนี่เค้กลูกกระตาผีสุดยอดเลยครับเพื่อนๆเราจะเจอผีฮาโลวีนแล้วไปดูไปทำด้วยกันดูสวัสดีครับเพื่อนๆกันครับเราอยู่ที่บ้านผี บ้านผีอะไรเล่าโอเคครับวันนี้เราอยู่กันที่คาเฟ่ซันชายการ์เด้นครับอันนี้ครับแต่ว่าวันนี้เราได้ข่าวมาว่าที่เนี่ยครับเพื่อนๆจัดในตรีมวันฮาโลวีนกลัวไหมไม่กลัวหรอกนะยังงงอยู่เลย เป็นทางเดินครับเพื่อนๆไปเนี่ยตามเส้นทางเดินไม้ครับ ลูกศร ไหนลูกศรอยู่ไหนอยู่ตรงนี้เหรอเฮ้ยนี่มีบ่อน้ำด้วยตรงนี้ เปิดไป โอเคแต่ว่าวิวดีมากเลยเพื่อนๆดูดิเนี่ยนี่ขนาดวันฝนตกนะแบบว่าวิวสวยมากเลยหุยนั่นไงมีไซเลนเฮดขึ้นมาจากภูเขาอันนู้นนะเจ้าเปาทำไมเนี่ยต้องไปก่อนสิไปเลยเข้าคาเฟ่กันโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นทางเดินแบบทอดยาวไปเลยครับนะส่วนเจ้าเปาก็เดินไปเรื่อยครับสวยนะเพื่อนๆสวยมากเลยมีมุมให้ถ่ายรูปแบบเยอะเลยครับ นี่เราก็จะมีซุ้มให้ถ่ายรูปอยู่ฝั่งนี้ครับมีดงดอกไม้ด้วยตรงนี้เนี่ยมีสวนครับการ์เด้นครับว้าวมีต้นไม้ด้วยวันนี้เจ้าเปาอาจจะดูตัวตันๆหน่อยนะเพื่อนๆ แต่ว่าเป็นชุดแนวเกาหลีครับเฮ้ยเงียบครับเพื่อนๆรู้สึกว่าวันนี้ครับเพื่อนๆเราจะเจอผีฮาโลวีนแล้วไปลุกทำด้วยไหมเตรียมตัวพบกับวันฮาโลวีนโอ้ยดูดิมีผีฮาโลวีนอันนี้เป็นผีอะไรเปล่าผีแม่มดแล้วก็ผีฟักทองเฮ้ยแล้วเนี่ยตัวเนี้ยเป็นเด็กถือขวานด้วยเพื่อนเปล่านู่นอะไรอะเฮ้ยอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมของเดือนนี้ครับเป็นแฮปปี้ฮาโลวีนครับตรงนี้ก็จะมีที่ถ่ายรูปด้วยนี่สวยเลยเพื่อนๆดูดิว้าวอ่ะไปเดี๋ยวเราเข้าไปที่ร้านก่อนฝนเริ่มตกครับเข้ามาในร้านแล้วนี่เห็นไหมเขาจะจัดเป็นแนวฮาโลวีนครับเพื่อนๆโอ้สวยมากเพื่อนเจ้าเป่าก็ไปกอดพี่หมีแล้วครูดูหมวกพี่หมีมีหมวกด้วยนี่เป็นหมวกฮาโลวีนว้าวเดินดูข้างหลังก่อน เฮ้ยเพื่อนๆพี่หมีมีโคมไฟฮาโลวีนด้วย แล้วมันเหมือน อันนี้ก็จะมีอีกโซนหนึ่งครับนี่มีโคมไฟด้วย ที่มีอีกโซนหนึ่งหรือเปล่า ไม่มีนี่มีลูกโป่งด้วยเป่าเดี๋ยวดูตัวนี้ดิโอ้โห ตัวนี้มันขยับไม่ได้หรอก ใช่ไม่มีตัวไหนขยับได้เลยครับ อันนี้ก็จะมีตุ๊กตาหมีเพื่อนๆเห็นไหมเป็นตุ๊กตาหมีฮาโลวีนนี่อันนี้ก็จะเป็นร้านครับตกแต่งสไตล์ฮาโลวีนเท่ดีน่ารักดีนะครับต้องมาภายในเดือนนี้นะเพราะว่าเขาจัดในเดือนตุลาครับโหมุมถ่ายรูปเยอะเลยเพื่อนๆดูเจ้าเปาสิถ่ายรูปเพลินไปเลย ไปแล้วไปกอดพี่หมีครับดูเจ้าเปากอดพี่หมีเลยครับอันนี้ครับมาแล้วครับ1 อันครับดูเพื่อนๆเค้กฮาโลวีนส่วนเจ้าเปาครับไม่สนใจเค้กฮาโลวีนเลยสนใจแต่พี่หมีอย่างเดียวเลย นี่เพื่อนๆเห็นไหมเป็นเค้กฮาโลวีนไหมดูดิมีอันนี้ด้วยอ่ะ อันที่ปักตรงนี้เพราะว่าน่าจะเป็นแล้วเจ้าเปาก็เอาที่ปักออกมาครับเฮ้ยเลือดหรือเปล่าเจ้าเปากินเลือดไปแล้วเพื่อนๆโอ้ยกินเลือดเข้าไปแล้วครับอร่อยมากโอ้จริงๆเราไม่ใช่เลือดเพื่อนๆเป็นอะไรนะลูกเป็นสตรอเบอรี่อ๋อแล้วเดี๋ยวสตรอเบอรี่อันนั้นนะเขาเอามาราดอันนี้หรือเปล่าแล้วเจ้าหนูอะเอาไปกินเลยอันนี้ก็จะเป็นเค้กฮาโลวีนครับเพื่อนๆ
นี่เห็นไหมน่ากินด้วยมีป้ายฮาโลวีนครับว้าวเมนูถัดไปครับนี่เค้กลูกกระตาผีอุ๊ยดูดิตรงนี้เหมือนปากมันเลยแล้วก็มีลูกกระตาเป็นเยลลี่ลูกตานี่เดี๋ยวพ่อหันเดี๋ยวเปล่าดูนะเนี่ยเห็นไหมเหมือนเป็นปากมันเลยนี่ว้าวแล้วก็มีถ้วยช็อกโกแลตมาให้เราเพื่อนๆอันนี้ว้าวและอันนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหมหัวกะโหลกผีนี่มาดูดิเฮ้ยเห็นหัวกะโหลกผีไหมอุ้ยเจ้าปลาตกใจอ้าวเดี๋ยวเลือดหายไปไหนหมดแล้วอะหนูไม่กินไปแล้วโอเคครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้เจ้าเปากินก่อนเนาะนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันต่อครับว่าเพื่อนๆเป็นยังไงครับเดี๋ยวแป๊บดูแขนเสื้อเจ้าเปาครับ โอเคเดี๋ยวให้เจ้าเปากินก่อนนะครับเพื่อนอันนี้คุณพ่อเพิ่งจะเห็นกับเพื่อนๆว่าช้อนเขาอะเปลี่ยนด้วยอะเป็นแบบพั่วครับเอาไว้ขุดดินซากศพเหรอตอนนี้เจ้าเปาว่าเริ่มเจาะเข้าไปในดินแล้วครับแล้วก็งับเข้าไปตาไหนลองตักดิงับเข้าไปเฮ้ยเดี๋ยวพ่อลองตักดูสิ เลือดยังไม่เจอ ชุบเข้าไปเฮ้ยเลือดมาแล้วคุณแม่เอาดูพ่อเพิ่งสังเกตเนี่ยแม่มดอ่ะมันขี่ไม่ขวาดมาด้วยนะเห็นไหม Yes. เขาทำมาแบบนี้กว่านี้ ใช่คือแต่ตัวเนี้ยน่ากลัวจริงเนี่ยตัวนี้ดูดิเพื่อนๆเอ้าจริงอ่ะเฮ้ยมันมีเหมือนขนมอ่ะ trick or treat หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยแล้วมีตะกร้าแม่มดแย่แล้วก็เพื่อนๆเจ้าเปากลายเป็นฟักทองฮาโลวีน Oh no. ว้าวโอ้ยแย่แล้วครับ ตอนนี้ผีชักกี้กำลังจะเอามีดมาสับเปาแล้วตายซะเจ้าเปา ไอ้สัตว์คุณพ่อ เฮ้ยเปานี่หุ่นไล่กาผีโอ้ฉันเป็นหุ่นไล่กาผี Oh เปียกเปล่าเอ้ยมีหมาโยกเลยครับเพื่อนๆเนี่ยไอ้ยะโยกไปก็โยกมาก็จะเป็นสะพานไม้ที่เราเข้ามาเมื่อกี้สามารถเดินลงไปที่สวนได้ครับเพื่อนๆไปจะไปดูซิว่าที่สวนมีอะไรบ้าง